สวัสดีค่ะร้องทุกข์ลงป้ายนี้มาแล้วนะคะพบกันเช่นเคยค่ะ 8 โมงครึ่งจนถึง 9 โมงเช้ากับดิฉันปิยะฉัตร กรุณานนท์หลากหลายเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะคุณผู้ชมเราสามารถพูดคุยกันสื่อสารกันแล้วก็ช่วยเหลือกันได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะที่ต่อกันได้ค่ะ 027902111 ค่ะรวมถึงสแกน QR Code หน้าจอนะคะก็สามารถส่งไลน์แล้วก็ข้อความสื่อสารกันนะคะช่วยเหลือกันค่ะมากันที่ป้ายแรกค่ะวันนี้นะคะไปดูเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ซอยลาซาน 24 เขตบางนากรุงเทพมหานครกันก่อนเลยคือชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาคัดค้านการตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งนะคะคือชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหอยู่ดีๆเนี่ยจะมาตั้งเสากันเนี่ยประชาคมก็ไม่ได้ประชาคมสอบถามชาวบ้านไหมก็ไม่ได้สอบถามไม่รู้เรื่องกันเลยนะคะมาตั้งเสาแบบนี้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรช่วยตรวจสอบกันด้วยค่ะป้ายแรกค่ะไปกันที่ซอยลาซาน 24 เขตบางนากรุงเทพมหานครตัวแทนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในซอยแห่งนี้นะคะรวมตัวกันเพื่อที่จะรอพูดคุยกับทีมข่าวร้องทุกข์ลงป้ายนี้ของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะคือชาวบ้านอยากจะคัดค้านการติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์ของค่ายมือถือยี่ห้อหนึ่งค่ะชาวบ้านบอกว่าไม่ทราบมาก่อนเลยว่าจะมีการติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือคือมาทราบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ถามกับทางสำนักงานเขตบางนานะคะว่ามีการขออนุญาตก่อสร้างสิ่งใดข้างๆบ้านของพวกเขาก็ปรากฏว่ามีการอนุญาตก่อสร้างเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละค่ะชาวบ้านก็เลยรวบรวมรายชื่อคัดค้านกว่า50คนแล้วก็ยื่นที่สำนักงานเขตและยังยื่นเรื่องไปที่สำนักงานกสทช.เพื่อคัดค้านการตั้งเสานี้ด้วยนะคะชาวบ้านเขาบอกว่าเอกสารประชุมแนวทางการทำความเข้าใจในการติดตั้งสถานีวิทยุโทรคมนาคมที่บริษัทเอกชนได้ยื่นประกอบขออนุญาตก่อสร้างกับสำนักงานเขตเนี่ยมันมีปรากฏชื่อของผู้เข้าร่วมประชุมเพียงแค่15คนเท่านั้นโดยจัดขึ้นเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาชาวบ้านที่คัดค้านบอกไม่รู้มาก่อนเลยนะคะไม่เห็นหนังสือมาติดประกาศเลยรวมถึงการประชุมเพื่อลงมติก็ไม่รู้เรื่องตัวแทนชาวบ้านรู้สึกแปลกใจค่ะว่าทำไมคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกับการติดตั้งเสาเนี่ยนะคะไม่รู้มาก่อนนะคะคือรู้อีกทีนึงอ้าวก็มาวางเสาเข็มกันแล้วเหรอฟังเสียงชาวบ้านค่ะทราบมาก่อนทุกคนที่มาที่นี่ในวันนี้ไม่เคยทราบเรื่องการตั้งเสาโทรศัพท์มาก่อนที่ทราบก็คือว่าไปถามที่เขตว่าใครจะมาทำอะไรเพราะว่าเขามาตอกเสากันเสียงดังเขตก็ให้เอกสารมาก็มีใบอนุญาตก่อสร้างก็เป็นเสาจาก D-Tag แล้วก็มีเอกสารประกอบเป็นรายการประชุมแนวทางการทำความเข้าใจการตั้งสถานีวิทยุโทรคมนาคมซึ่งในรายชื่อของผู้เข้าประชุมก็ไม่ใช่คนที่อยู่บ้านเป็นหลังๆแล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยใครก็ไม่รู้กังวลเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะฮะสุขภาพของคนเฒ่าคนชราเด็กเด็กเล็กลูกเล็กเด็กแดงที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเยอะมันไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกระทบขนาดไหนก็อยากให้ไปหาที่โล่งๆที่ไม่มีห่างชุมชนนะฮะก็ตั้งไปได้อย่างนั้นคงจะไม่มีผลกระทบกับชาวบ้านเท่าไหร่ชาวบ้านอีกคนนึงที่ออกมาคัดค้านค่ะเขาบอกว่าเนี่ยดูเอกสารรายชื่อที่ทางบริษัทเอกชนเนี่ยมาสำรวจแล้วก็ประชุมทำความเข้าใจเนี่ยนะมันมีบ้านเลขที่ของตัวเองปรากฏอยู่แล้วก็มีชื่อของบุคคลอื่นที่ไม่รู้จักเขียนใส่ลงไปด้วยนะคะโดยชาวบ้านรายนี้ยืนยันว่าที่บ้านตัวเองไม่มีชื่อคนนี้แน่นอนค่ะจึงคิดว่าการประชุมชี้แจงหรือว่าการขอประชาคมเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วก็เตรียมเอาเอกสารฉบับนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะผมไม่เอาครับเพราะที่ฟังมามันก็มีผลว่าเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กอะไรพวกนี้ครับประเด็นสำคัญเลยคือมีการออกมาสำรวจแล้วก็มีชื่อครับมีชื่อ 93/8 แต่คนนี้คือใครผมก็ไม่รู้จักครับอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ครับลำดับที่14ครับชื่อเพญณภานามสกุลอะไรสุขใสอะไรครับแต่ว่าเป็นบ้านเลขที่ของพี่ใช่ครับอันนี้คือเราไม่รู้จักก็มาแอบอ้างเฉยชาวบ้านที่ลงชื่อกว่า50คนที่คัดค้านนี้นะคะก็จะติดตามผลหลังจากยื่นเอกสารการคัดค้านที่สำนักงานกสทช.ค่ะจะดูว่าหลังจากนี้ทางกสทช.จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนะคะและที่ไม่เข้าใจก็คือว่าชื่อของคนที่ไปปรากฏอยู่ในเอกสารการประชุมเนี่ยนะคะมันไม่มี
ตัวตนอยู่ในบ้านของตัวเองจริงๆเรื่องนี้ต้องถามทางหน่วยงานกสทช.แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับท่านประวิตร ลี่สถานพรวงศาเลยนะคะท่านคณะกรรมการกสทช.ค่ะอาจารย์ประวิตรคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณปิยชัดครับค่ะเอากรณีนี้เลยนะคะที่มีการตั้งเสาที่ซอยลาซาน24 เขตบางนากรุงเทพเนี่ยนะคะมันมีความผิดปกติที่ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่น่าจะถูกต้องนะคะตรงนี้ได้มีการตรวจสอบหรือยังคะทางกสทช.ปกติเมื่อรับเรื่องร้องเรียนนะครับเราจะต้องแจ้งให้ผู้ถูกร้องเนี่ยส่งหลักฐานมาชี้แจงภายใน7 วันนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ขอขยายเพิ่มอีก7 วันไม่เกิน14 วันดังนั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนประสานให้ทางบริษัทดีแท็กส่งหลักฐานทั้งหมดมานะครับนั้นถามเป็นความรู้เพื่อให้ประชาชนได้ทราบค่ะว่าเวลาที่บริษัทเอกชนจะตั้งเสาแต่ละจุดเนี่ยนะคะเขาจะต้องทำอย่างไรจะต้องผ่านขั้นตอนยังไงก่อนแล้วชาวบ้านจะต้องรู้อะไรบ้างเป็นแบบเรื่องทางกฎหมายที่ชาวบ้านควรรู้นะคะอาจารย์คะคือเวลาตั้งเสาสถานีวิทยุคมนาคมเนี่ยมันมี2 ส่วนนะครับกฎหมายฉบับที่1คือพรบควบคุมอาคารทางผู้ก่อสร้างเนี่ยก็ต้องไปก่อสร้างอาคารกับขออนุญาตก่อสร้างอาคารกับทางท้องที่นะครับท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตหรือกทมก็ตามแต่ส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องการปล่อยคลื่นก็ต้องมาขออนุญาตตั้งสถานีวิทยุคมนาคมกับทางกสทช.ในส่วนการก่อสร้างควบคุมอาคารเนี่ยก็แล้วแต่ทางเขตนะครับแต่ในส่วนของกสทช.เนี่ยเราประกาศหลักเกณฑ์มา1 ปีวันนี้ครบ1 ปีพอดีนะครับเมื่อวันที่9 มิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าจะตั้งเสาเนี่ยถ้าเป็นเสาขนาดประมาณไม่เกิน30 วัตต์เนี่ยขนาดเล็กเนี่ยอย่างน้อยสุดต้องมีป้ายในบริเวณที่ก่อสร้างนะครับว่าทำอะไรอยู่และอันที่2เนี่ยต้องแจกเอกสารแจ้งประชาชนที่อาศัยอยู่ในรอบรัศมี500 เมตรทุกครัวเรือนทราบถ้าเป็นเสาที่มีกำลังส่งเกิน30 วัตต์เนี่ยคือเสาสูงนอกจากแจกเอกสารในรัศมี500 เมตรเนี่ยยังต้องเชิญประชุมนะครับเชิญประชุมเพื่อให้คนที่รับเอกสารเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นถ้าส่วนใหญ่ไม่ต้องการตั้งเสาเนี่ยก็ให้ไปหาสถานที่อื่นถ้าส่วนใหญ่ยินยอมให้ตั้งเสาเนี่ยก็มาขออนุญาตกสทช.ได้ต้องผ่านการยินยอมก่อนต้องทำให้เสร็จก่อน30 วันก่อนที่จะมาหากสทช.ครับค่ะคุณหมอคะมันเป็นไปได้ไหมคะว่าที่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยคือทางหน่วยงานท้องถิ่นอาจจะไม่ได้ทราบรายละเอียดชัดเจนไปทิศทางเดียวกันกับทางกสทช.แล้วก็ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนผิดพลาดคือมันทั้ง2 หน่วยงานเลยคือต้องขออนุญาตท้องถิ่นแต่ในขณะเดียวกันเรื่องของขั้นตอนหลักเกณฑ์เรื่องคลื่นความถี่อะไรต่างๆต้องห่างจากตัวบ้านกี่เมตรต้องทางกสทช.ตรงนี้ค่ะมันมีการพูดคุยกันทิศทางตรงกันไหมคะคือจริงๆก็มีการสื่อสารกันนะครับแต่ว่าสรุปโดยชัดเจนคือทางท้องถิ่นเนี่ยก็จะบอกว่าตัวเองเนี่ยดูแลเฉพาะในส่วนพรบควบคุมอาคารดังนั้นเนี่ยไม่สามารถไปบอกเรื่องคลื่นได้ดังนั้นผู้อาคารอย่างเช่นว่าเสามันสูงได้เท่าไหร่ระยะร่นห่างจากรั้วนี่มันคือเท่าไหร่นะครับมั่นคงหรือไม่มั่นคงลักษณะนั้นเนี่ยเขาดูแลได้แต่ส่วนถ้าเป็นอุปกรณ์วิทยุคมนาคมปุ๊บเนี่ยเป็นหน้าที่กสทช.เราเลยต้องออกหลักเกณฑ์อย่างที่ว่านะครับว่าจะติดตั้งอุปกรณ์ให้ทำความเข้าใจอย่างกรณีเนี้ยประชาชนบอกว่าไม่เคยรู้เรื่องเลยก็แปลว่าเกิดความผิดปกติแน่นอนเพราะเราบอกแล้วว่าต้องแจกเอกสารทุกครัวเรือนในรัศมี500 เมตรถ้าใน500 เมตรไม่รู้เนี่ยมีครัวเรือนที่ไม่รู้นี่เป็นไปไม่ได้แปลว่าไม่ถูกต้องอันที่2เนี่ยเราก็บอกแล้วว่าต้องเชิญประชุมมีหลักฐานการลงลายมือชื่อดังนั้นเนี่ยทุกคนต้องรู้ว่ามีประชุมจะมาหรือไม่เป็นสิทธิส่วนตัวนะครับแต่ถ้าบางส่วนไม่รู้เนี่ยก็ผิดปกติและที่สำคัญถ้าบอกว่ามีใครไม่รู้มาสวมชื่ออยู่ในบ้านเลขที่เขาเนี่ยยิ่งผิดปกติใหญ่ตรงเนี้ยสามารถตรวจสอบได้ถ้าสมมุติว่าเป็นข้อเท็จจริงนะครับว่าเอาชื่อใครก็ไม่รู้ชื่อสมมุติขึ้นมาแล้วไปใส่ในบ้านเลขที่คนอื่นปั๊บเนี่ยเท่ากับเอกสารเนี่ยเป็นเท็จก็ต้องทำความเข้าใจกันใหม่หมดครับค่ะในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าการขออนุญาตผ่านหน่วยงานท้องถิ่นมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะที่จะไม่ผ่านหน่วยงานกสทช.แล้วก็ต้องยกเลิกหรือว่าไม่ให้มีการติดตั้งเสาในที่สุดคือกสทช.จะเป็นหน่วยงานเคาะใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่าเป็นกฎหมาย2 ฉบับครับแยกจากกันก็คือท้องถิ่นเนี่ยจะดูในเรื่องอาคารเท่านั้นท้องถิ่นไม่มีสิทธิพิเศษนะครับถ้าอาคารเขาถูกตามกฎหมายยังไงก็ต้องเซ็นอนุญาตส่วนกสทช.ก็ไม่มีสิทธิพิเศษถ้าเขาทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดที่ถูกต้องแต่ถ้าเขาทำตามถ้าขั้นตอนเขาไม่ถูกต้องเนี่ยเรามีสิทธิ์จะสั่งให้ไปทำให้ถูกต้องหรือไม่ก็ยกเลิกได้ครับค่ะและในกรณีนี้เนี่ยนะคะจะมีการตรวจสอบภายในกี่วันถึงจะชัดเจนคะว่าจะตั้งได้หรือไม่ได้อย่างที่เรียนได้ทราบครับพอผู้ร้องส่งเรื่องมากสทช.เนี่ยเราจะแจ้งให้บริษัทชี้แจงใน7 วันแล้วถ้าบริษัทบอกเวลาน้อยไปยืดได้ครั้งหนึ่งคืออีก7 วันเป็นรวมไม่เกิน14 วันหลังจากนั้นเนี่ยกสทช.จะเอาหลักฐานทั้งหมดมาพิจารณาอย่างกรณีนี้ถ้าผู้ร้องยืนยันว่าชื่อไม่ใช่คนในบ้านเลขที่เขาปั๊บเนี่ยน่าจะเป็นเอกสารการท้อใจที่ไม่ถูกต้องเราจะสั่งให้บริษัทไปท้อใจใหม่
แจ้งทุกคนใน500 เมตรมานัดมาประชุมกันถ้าส่วนใหญ่ไม่เอาคือต้องยกเลิกใบอนุญาตถ้าส่วนใหญ่ยินยอมก็ต้องตั้งเสาต่อครับได้ค่ะชัดเจนค่ะนั้นเดี๋ยวอีกประมาณสัก15 วันเดี๋ยวคงจะต้องตามกันต่อนะคะว่าผลสรุปจะเป็นอย่างไรนะคะกรณีตั้งเสาโทรศัพท์มือถือที่ซอยลาซาน24เขตบางนาแห่งนี้นะคะนั้นเบื้องต้นขอบพระคุณข้อมูลคุณหมอก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะนี่นะคะคุณหมอประวิตร ลี่สถาพรวงศานะคะท่านเป็นคณะกรรมการกสทชค่ะก็จะให้ความรู้กันนะคะเอาเป็นว่าในการติดตั้งเสาเนี่ยมันมี2 ส่วนคือส่วนของท้องถิ่นที่จะต้องรับรู้ขออนุญาตถูกต้องในขณะเดียวกันเรื่องของความถี่คลื่นสัญญาณก็ต้องขอทางกสทชก็ต้องไปให้มันถูกต้องทั้ง2 หน่วยงานนะคะถ้าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะไม่ผ่านก็ต้องยกเลิกกันไปค่ะชาวบ้านที่ซอยลาซาน24ใจเย็นๆกันก่อนนะคะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกันค่ะนี่คือทั้งหมดของร้องทุกข์ลงป้ายนี้ค่ะวันจันทร์พบกันใหม่ 8:30 น.วันนี้ทีมงานและดิฉันปิยะฉัตรสวัสดีค่ะ